เอาเข็มมาจิ้มฟองบ่เฮ้ยแบบซ้ำหนังนี่บ่มันสิเหยียงบ่เดี๋ยวยึดอยู่ทำเหี้ยเจอกับเสียงบากเสียงของโซฟี่นะครับโอ้แล้วโดดเด้งอย่างนี้ว้าไอ้กระพ้างโอ้ยยิบหนักแล้วกลัวโอ้ยจับหน้าโค้งว่ะโอ้ยกล้องซองทางไกลโอ้ยน้องมันถือหัวกูอยู่แล้วเนี่ยซาโดเป็นนินจานี่เป็นไหนนี่ตีขึ้นแมงเลยโอ้ยนี่กูปีเนี่ยมันน้องมาจีบกูบาดเนี่ยกูละงงวันนี้โอ้ยงงนี่เอาเหลือตัวนี้หน่อยเองมันไม่บดกลิ่นไม่ต้องไม่ฟังกันเลยเล่นรัดกันทีนึงตื่นเลยนะฟองบอลเลิกวันลืมนะเรียนนี้กูใส่สมองกูว่าฟองเลยไม่ตานี่ยิงไม่ตาให้ตัวหน่อยเลยก็ดีว่ะทำไรของฟองนี่บอกว่าโอ้ยขนาดโอ้เป็นลมแป้งสีฟันเขียวแป้งสีเขียวโอ้อยากกินเนอะมันหลายฮึบอายมันมากจะมาพร้อมเหรอนี่อย่าส่วนโอ้ยอย่าข่าวาดนี่มันนี่เท่ามันนี่โอ้ยยายปลอบใจต้องหาวิธีให้ห้ำหน่อยก็เก่าได้ห้ำหน่อยงอตีติโอ้เวลาอะไรเลยกินบ่ได้ข้าวโคดักตีเพียงแล้วฝากเสียงอยู่ดี
รถเหยียบกูไอ้พวกเอาเป็นเล่นได้เบื่อขนาดมาก็ตุนจับไปด้วยเกลิเซียเมียงบ่ปีงเกลิเซียปีงเมียงบ่ตัวเจี๊ยบญี่ปุ่นตายตายโอ้ยแม่งเสียกูแล้วกูปิดเดี๋ยวดูไปหลังของมึงกดเหี้ยยังไม่ได้กดเหี้ยยังไม่ได้ตอบสนองเปียกมันเดือดเดี๋ยวไปกันก็จะขับไปกูเล่นให้กูแล้วหนีอยากมองรถเกเรเสียตับ